วัสดีค่ะวันนี้เรามาทำช็อกโกคานูเดิลกันนะคะเป็นขนมจากของที่ออสเตรียเนาะระหว่างนี้เราก็ต้มมันฝรั่งแล้วนะคะใช้เดี๋ยวเขียนบอกอีกทีนึงว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ต้มมันฝรั่งสุกแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นนะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคเราก็จะใช้ตัวนี้คาร์ทเฟลสเต็กเกอร์นะคะอยู่ที่ประมาณ300เพราะว่าเราทำ1 กิโลตวงเรียบร้อยแล้วตามด้วยมีเส้นไก่กลีสอ่านไม่ค่อยถูกไม่แน่ใจก็ใส่อยู่ที่ประมาณ6 ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วก็มีเกลือด้วยบอกไปให้ใส่เกลือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกะเอาโดยประมาณเนาะนี่แหละเดี๋ยวมันเค็มปุ๊บจะเอามันฝรั่งมาเทออกและนี่คืออุปกรณ์โบดต้องทำนมที่มันร้อนๆเลยจับได้ไหมว้าบดนะคะนี่จะเป็นประมาณช้อนที่ไหนรู้สึกมันจะต้มนานไปนิดนึงอ่ะเหมือนน้ำมันเข้าไปเยอะเลยเนี่ยลองดูนี่จะเป็นยังไงเนาะอันนี้ครั้งที่2ก็ครั้งแรกทำอ่ะลองดูเลยทำแค่500 กรัมของมันฝรั่งเที่ยวนี้มาก็ทำเยอะเลยก็ค่ะที่กินไม่สะใจชอบกินมากเลยอ่ะจริงๆกินก็ได้นะแต่แบบว่าอยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็หาทำนู่นทำนี่เอาเครื่องอันนี้ก็ไปยืมเขามาเพราะเราเช่าอยู่ที่ Airbnb ใช่ปะมันก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างอะไรอยากคุยเยอะเราต้องรีบทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาส่วนผสมของแป้งเนี่ยใส่ลงไปในนี้ให้หมดเลยปุ๊บเขาบอกว่าให้คลุกตอนที่มันยังร้อนๆแอบกลัวใช้ช้อนแบบนั้นไม่ได้มันก็ไม่ได้ร้อนมากได้ร้อนอยู่กะละมังร้อนใช้แป้งเห็นไหมร้อนเอาไปพายที่ใช้กระมังพลาสติกจนใช้กระมังเหล็กร้อนเข้าไปสิคะโอเคอันนี้ต้องใช้มือนวดแล้วถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เข้าเนื้อกันถ้าเกิดใช้มือนวดแต่แรกนะมือพองนี่ขนาดนี้มันยังร้อนอยู่เลยเนี่ยอยากทำขนมกินต้องทนต้องใช้ตัวช่วยตลอดก็ช่วยนวดได้เนาะไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำไมเราต้องทรมานตัวเองด้วยเนาะโอเคเราเตรียมไส้ก่อนจริงๆเราต้องเตรียมก่อนแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้มันไม่ร้อนแล้วมันจะไม่ไอเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าลองดูแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะทำเป็นอันนี้แอปริคอตเดี๋ยวเขาจะเรียกมาเลลันแต่ไม่อยากกินก็เลยจะทำให้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่แล้วก็เตรียมนี่เลยช็อกโกแลตกับไวท์ช็อกโกแลตของโปรดเอาละเรามาเริ่มปั้นกันเลยนะคะหวังว่ามันจะได้แล้วแหละต้องเตรียมไว้ก่อนต้องแยกอันนี้มันค่อยหายร้อนหน่อยละมันค่อยดีขึ้นหน่อยนวดอีกรอบหนึ่งให้มันชัวร์
อุ๊ยยังไม่ได้แกะอันนี้เลยค่ะลืม โลกนิดนึงวันนี้แกะก่อน ทำช็อกโกแลตก่อนนะดีป่ะทำเนี้ยปึ้งอุ้ยแต่เที่ยวนี้ทำดีขึ้นอ่ะคราวแรกที่ทำมันแตกมากเอาเลย ใหญ่ไปปะไม่หรอกเนาะแล้วก็ห่อถ้ามันนี่ไปเราก็เอาออกเนาะนี่มันจะได้หลายๆลูกไส้มันจะได้ใหญ่ๆทิวนี้ทำสวยอ่ะแอบดีใจลูกที่หนึ่งเฮ้ยทำไมเที่ยวนี้มันทำแล้วมันดูง่ายอ่ะตื่นเต้นสงสัยเป็นเพราะว่าเราต้มมันสุกแบบนี้จริงๆมั้งสงสัยมันต้องต้มแบบคราวที่เราต้มแบบไม่ค่อยสุกแน่ๆเลยเอาล่ะเราลองอันนี้ดูบ้างปึ้งนี่ห่อได้ไหมเนี่ยมันดูใหญ่ได้นี่ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะปั้นเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราอยากจะกินปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ต้มน้ำนะคะต้มน้ำอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะใส่กลิ่นวานิลลาหรือว่าเราจะเอาอบเชยแบบเป็นก้านเนี่ยใส่ลงไปในน้ำด้วยก็ได้นะคะเวลาต้มเนี่ยมันจะได้มีหอมกลิ่นอบเชยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวพอจะกินเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำกินยังไงแล้วก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเหมือนอ c เซสซอรี่ของเขาที่เราควรจะกินคู่กันด้วยนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายดูกันเป็นธรรมดาเวลาถ้าอยู่คนเดียวเขามาเล่นเทนนิสอย่างเงี้ยแหละไม่มีเพื่อนเอาล่ะเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปเวลาที่เราจะกินเราจะทำยังไงเราก็จะต้มน้ำนะคะนี่เลยดิฉันใส่วานิลาลงไปนะคะมันเป็นเชื่อมวานิลามาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้นี่เลยเล็กๆให้กลิ่นมันได้หอมๆนะคะแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นหลังจากที่เราต้มเสร็จเนี่ยเราก็จะปรุงตัวนี้นะคะมันจะเป็น Summer Browser นะคะหน้าตามันก็จะเป็นเห็นไหมเนาะไม่ได้แกะแบบปุ๊บอุ้ยมือสั่นโทษทีแกะแบบหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมล้วงเลยเห็นไหมเอ่ยไม่ค่อยชัดเนาะแล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยไปผัดไม่ใช่ผัดหรอกเขาเรียกว่าอะไรเอาไปนี่ทำแบบนี้นี่เอาไปอุ่นใส่เนยแล้วเราก็จะใส่อบเชยเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันหอมชวนกินนะคะเอาล่ะแล้วก็ดูก่อนน้ำเดือดหรือยัง
วันนี้ล่อเลย3 ลูกขอแป๊บนึงขอได้แป๊บนึงเติมหน่อยโอเคแล้วก็มาดูนะนี่เห็นไหมมันก็ยังจมอยู่เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ10 นาทีละมั้งถ้าหากว่าลูกมันเล็กขนาดเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพอเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูต่อเนาะเอาล่ะมันลอยแล้วลูกนึงเรามาดูกันนะลอยขึ้นมา1 อันแล้วเราก็จะดูนะว่าทำไงต่อก็จะเอาเนี่ยตักขึ้นมาให้มันเสด็จน้ำหน่อยเสด็จน้ำปุ๊บก็มาใส่ในนี้นี่ดูต่อปั๊มนะเอานี้ออกก่อนเกะกะเนาะก็จะทำแบบนี้นั่นแหละ1 ลูกได้แล้วสำเร็จสวยงามเรามาดูซิต่อไปโอเคปิดไฟนี้ก่อนลูกที่3กลัวมันจะหล่นมันไม่ยากเลยเห็นไหมมันไม่ยากเลยมันก็แบบมันดูเหมือนอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยอ่ะเพราะมันต้องเตรียมจุ๊กจิ๊กจิ๊กแจ๊กแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ทำกินเองเนาะเดี๋ยววันไหนอ่ะถ้ามีโอกาสอ่ะจะไปร้านที่เราเคยไปกินเนาะเขาก็ทำอร่อยดีด้วยแล้วเขาก็มีหลายรสชาติมากแต่อันนี้เราก็ทำแบบไส้ช็อกโกแลตแหละเพราะว่ามันง่ายสุดเอาล่ะมันต้องมีกรอบๆด้วยมันถึงจะอร่อยใส่ลงไปให้หมดแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าใครแต่ถ้าสามีจะกินเราค่อยทำให้ใหม่มันเหลวไปหน่อยช็อกโกแลตอะมันไม่ค่อยได้จับเป็นก้อนแต่ได้ช็อกโกแลตขาวไปกินกันนะโอเคขั้นตอนต่อไปก็เป็นเรื่องของการกินเราต้องชิมกินแล้วนะกรอบกรุบกริบหอมอร่อยชอบกินมากอันนี้เป็นไม้ช็อกโกแลตใช่ป่ะช็อกโกแลตแบบเหมือนมันละลายหายหมดเลยเรามาดูสิอันนี้เป็นสีอะไรอันนี้เป็นช็อกโกแลตดำย่ำสวยไหมอ๋อดีงามดีงามเราต้องกินโชว์อร่อยมากขอไปกินกันนะว้าว apricot